แนะนำ LED-UIRx จอ LED Cabinet นวัตกรรมใหม่ที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกขั้นสุดจาก Razr ด้วยวัสดุ Die Casting อลูมิเนียมที่บางเพียง 60 มิลลิเมตรและน้ำหนักเบาเพียง 7.8 กิโลกรัมต่อตู้ทำให้การติดตั้งทางด้านหน้าและด้านหลังทำได้อย่างรวดเร็วและมั่นใจยิ่งขึ้นด้วยดีไซน์ Anti Collision ป้องกันความเสียหายหน้าหลอด LED ระหว่างการติดตั้งพร้อมระบบระบายความร้อนแบบ V-shape Hollow ที่ช่วยยืดอายุการใช้งานได้นานถึง 100,000 ชั่วโมงแถมยังซ่อมบำรุงได้จากด้านหน้าแบบ True Free ไม่ต้องใช้เครื่องมือให้วุ่นวายภาพสวยคมชัด Refresh Rate สูงถึง 3,840 เฮิร์ตซ์ยกระดับงานนำเสนอของคุณให้เป็นมืออาชีพสนใจติดต่อเราได้ที่เพจ Razr หรือตัวแทนจัดจำหน่ายของเราทั่วประเทศ